มีจุดแดงๆแล้วก็น้ำก็หน้าตาเหมือนด้วยนะลองสิลองขอบคุณนะคะ ให้ชิมน้ำก่อนเอาช้อนขึ้นมาเป่าก่อนนะลูกร้อนมากร้อนมากเลย เฮ้อร่อยมากครับเฮลโลสวัสดีครับ Make it easy กลับมาอีกแล้ววันนี้จะเป็นเมนูอะไรเนื้อไม่รู้แต่ว่าต้องเป็นของที่มีอยู่ในบ้านนะคือหยิบจับอะไรที่มีอยู่แล้วฮะไปโละดูว่ามีอะไรที่มันจะหมดอายุบ้างเราก็เจอเลยครับเคยกินอันนี้กันหรือเปล่าอะไรนะปลาร้าทรงเครื่องซึ่งเขาจะต้องใช้เนื้อปลาใช่ไหมปลาร้าทรงเครื่องใช้น้ำกะทิใช่ไหมแต่วันนี้เราจะมาในรูปแบบปลาร้าเหมือนกันครับทรงเครื่องหรือเปล่าไม่รู้แต่เป็นลูกผสม เหมือนเจ้าของรายการเลยฮะลูกผสมครับวันนี้มีวัตถุดิบของเราก็อยู่บนโต๊ะนี้แล้วเรียบร้อยดังนั้นเดี๋ยววันนี้จะลองลุยกันดูนะว่าจะออกมาเป็นยังไงเนาะลูกผสมของสุกัญญาฮะแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นชื่ออะไรล่ะแต่ต้องลองดูก่อนเพราะยังไม่เคยทำยังไม่เคยอะแดปเลยอันนี้จะอะแดปดูนะก็ใช้ปกติที่ปลาร้าทรงเครื่องเขาใช้เนื้อปลากันไม่สุกัญญาใช้ไก่จ้ะโอเคไปลุยกันเลยแล้วก็หั่นเนื้อไก่นะครับเหมือนเดิมฮะตามขวางมะเขือเทศอุ้ยโอ้โหดิ้นต่อไปนะครับตะไคร้ส่วนกระเทียมเนี่ยนะครับไม่ต้องหั่นนะใช้เป็นแบบทุบเอาเลยนะครับโอเคต่อไปไอตัวผักอะไรผักชีฝรั่งครับหั่นเป็นชิ้นแบบไม่ต้องยาวมากนะครับแล้วก็ไม่ต้องซอยมากนะครับประมาณสัก1 เซนกำลังดียิ่งหั่นมากยิ่งได้รสชาติได้กลิ่นหอมเยอะถ้ายิ่งยาวยิ่งไม่ได้กลิ่นหอมครับเนื้อมันออกยากครับน้ำมันออกยากโอเคขาดอะไรอีกไหมครับเดี๋ยวน้ำตาลปี๊บนะตอนปรุงต้องใส่น้ำตาลปี๊บนะครับใครไม่มีน้ำตาลปี๊บไม่เป็นไรตัดหวานด้วยน้ำตาลทรายยกเว้นน้ำตาลทรายขาวไม่แนะนำนะไปลุยกันเลยอันนี้เราก็เอาน้ำใส่ลงไปเลยครับสิ่งที่จะใส่ลงไปเลยนะก็คือตะไคร้ครับเนี่ยตะไคร้แล้วก็อันนี้เลยครับมะเขือเทศครับใส่ลงไปเลยอย่างง่ายเนี่ยเราจะไม่ตัดเกลือนะเพราะว่าในน้ำปลาร้ามีความเค็มอยู่แล้วนะครับดังนั้นก็ไม่ต้องใส่เกลือครับเอาแค่นี้เดือดแล้วนะครับนี่พอเดือดแล้วปุ๊บเนี่ยเราใช้อะไรเราจะใส่น้ำปลาร้าไปเลยนะ1 กระบวยนี้ประมาณเท่ากับ3 ช้อนโต๊ะนะครับประมาณเท่ากับ3 ช้อนโต๊ะชอบเอาใส่ลงไปอีกช้อนโต๊ะ 1
สรุปแล้วโดยประมาณ4ช้อนโต๊ะครับพอเราเอาน้ำโอ้โหหอมปลาร้าพอน้ำปลาร้าลงไปปั๊บเราก็จะเอาเนื้อไก่หย่อนลงไปเลยนะทีนี้เทคนิคนะครับเวลาหย่อนเนื้อสัตว์ลงน้ำอย่างหลายเทปที่บอกมาแล้วห้ามคนนะจ๊ะปล่อยมันไว้เลยนี่พอรู้สึกว่าไก่มันขาวๆแล้วเนี่ยโอ้โหเริ่มสุกพอมันเริ่มสุกปุ๊บหอมว่ะเอาเห็ดเข็มทองนะครับราคาถูกมากครับแพ็คละ17 บาทใส่ลงไปเลยนะง่ายไหมเราตัดน้ำตาลปี๊บหน่อยนะครับหรือไม่ก็เป็นน้ำตาลทรายนะแต่วันนี้จะขอใช้น้ำตาลปี๊บนะประมาณสักเนี่ยก้อนขนาดนี้ครับหย่อนไม่มีอะไรเลยนะนี่มีแค่นี้ไก่เป็นก้อนนะครับต้องรออีกนิดนึงนะครับถ้าเรารู้สึกว่าน้ำปลาร้ากลัวเปลืองนะครับเราก็ใส่น้ำปลาประมาณสัก2 ช้อนโต๊ะนะเริ่มจะได้ที่แล้วนะมันน้ำตาลน่าจะละลายแล้วด้วยโอเคหอมสีสันหน้าตาสวยงามอร่อยแล้วปิดไฟเพราะว่าความร้อนยังอยู่นะปิดไฟไว้เลยครับทีนี้สิ่งที่จะเติมลงไปหลังจากที่ปิดไฟแล้วนะครับเพื่อความแซ่บใส่พริกป่นครับนิดหน่อยพอให้หอมๆบีบมะนาวสดลงไปนิดนึงเสร็จแล้วครับเย้แฮ่อร่อยมากครับสำหรับคนที่ไม่มีเครื่องต้มยำอยู่ในบ้านอันนี้คือแก้ปัญหาได้ง่ายมากมีแค่อันนี้นะครับไม่มีเครื่องต้มยำแต่ว่าตะไคร้ต้องมีหน่อยนะฮะเพื่อความหอมนะแล้วก็กระเทียมนะครับแล้วก็หัวหอมเท่านี้สามารถทำ1 มื้ออาหารทานในครอบครัวได้อย่างปลอดภัยเพราะว่าอันนี้เขาแบบบอกเลยว่าเลอเลิศมากนะครับปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าเป็นสินค้าส่งออกด้วยแล้วปลาร้าเนี่ยบอกเลยว่าคนไทยเรามีทุกบ้านแล้วเมนูที่ทำจากปลาร้าหรือว่าใช้ส่วนผสมของปลาร้าง่ายมากและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเป็นลูกผสมนะไม่ใช่ปลาร้าทรงเครื่องเพราะปลาร้าทรงเครื่องต้องใช้กะทิด้วยแล้วมันก็จะมีอะไรอย่างอื่นเยอะแยะเลยนะฮะแล้วก็เนื้อปลาค่อนข้างแพงเรามีไก่อยู่ก้อนหนึ่งนะฮะเราก็ทำได้โดยที่ไม่ต้องไปซื้อเครื่องต้มยำด้วยตอนนี้ก็แพงมากเวลาขายเป็นชุดนะฮะชุดหนึ่ง30 บาทบางทีเราก็อัดแอปใช้ในบ้านเราสามารถทำมื้ออาหารได้ง่ายๆเช่นนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมคลิปต่างๆที่ผ่านมาด้วยนะใครไปคอมเมนต์ไว้นะครับขอบคุณมากมายชื่นใจที่ได้อ่านครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันไว้นะครับเป็นเพื่อนกันมีอะไรใหม่ๆหรือเมนูที่อัดแอปใช้เพื่อความง่ายแล้วก็ไม่สิ้นเปลืองก็จะเอามานำเสนอที่ช่องนี้ครับขอบคุณมากพระเจ้าอวยพรครับฮาเนียเตรียมกินข้าวงั้นตรงนี้นึงเขาตัดกันโอเคอีกนิดนึง